นะคะก็พบกับคิดแคทพายำนะคะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปทำยำทะเลรวมค่ะวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็จะมีกุ้งนะคะแล้วก็จะมีปลาหมึกค่ะนี่ค่ะปลาหมึกของเรานะคะแล้ววันนี้เราก็จะใส่หมูยอด้วยนะคะนี่นะคะเราก็ไปดูขั้นตอนการทำของเราเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาแกะกุ้งกันเลยนะคะนี่ค่ะกุ้งแล้วก็จะเอาหัวกุ้งออกเลยนะคะเพราะเราไม่ค่อยชอบแล้วแกะเปลือกออกนะคะเราก็จะผ่าเอาเส้นสีดำที่อยู่ข้างหลังออกเลยนะคะนี่มันจะมีเส้นดำๆแล้วก็เอาออกนะคะแล้วก็เอาล้างน้ำแกะเลยขั้นต่อไปเราก็จะหั่นปลาหมึกกันเลยนะคะเดี๋ยวเอาหัวมันออกก่อนนี่อันนี้ก็เอาออกไปนะคะเอาทิ้งเราล้างก่อนนะคะค่ะเราจะหั่นเลยต่อไปนะคะเราก็จะเอาปลาหมึกกับกุ้งนะคะไปลวกนะคะเราใช้กระทะไฟฟ้านะคะเพราะเราอยู่หอค่ะเดี๋ยวเติมน้ำลงไปเลยนะคะแล้วก็เปิดไฟให้สุดเลยเราน้ำเดือดเราก็จะเอากุ้งกับปลาหมึกไปลวกนะคะตอนนี้น้ำก็เดือดนะคะเดี๋ยวเราเอาปลาหมึกลงไปเลยค่ะนี่เอาลงไปเลยแล้วก็ใช้ทัพพีคนนะคะต่อไปนะคะเราก็เอากุ้งลงไปลวกเลยนะคะลงไปเลยนะคะเราก็จะคนนะคะงั้นเราก็มาเริ่มการยำกันเลยนะคะส่วนผสมในการทำยำนะคะก็จะมีกุ้งปลาหมึกหมูยอพริกน้ำกระเทียมดองน้ำตาลน้ำปลาน้ำมะนาวผักชีฝรั่งแล้วก็หอมแดงใหญ่ค่ะส่วนน้ำยำนะคะขั้นแรกเราจะใส่พริกตามที่เราต้องการเลยค่ะตามด้วยน้ำกระเทียมดองน้ำปลาน้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลค่ะปรุงรสชาติตามที่เราชอบเลยนะคะคนน้ำยำให้เข้ากันแล้วเราก็ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่หมูยอลงไปเลยนะคะตามด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็หอมแดงค่ะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะแล้วนำไปจัดใส่จานค่ะนี่นะคะเราก็ทำยำเสร็จแล้วนะคะน่ากินไหมคะไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ